วันนี้สัญญาณไฟบริเวณแยกอสเป็นอะไรครับรถติดหนักเลยนะครับทางด้านนี้เพราะว่ามันเป็นไฟกระพริบนะครับแยกอสในเมืองศรีสะเกษนะครับขณะนี้เวลา 17 นาฬิกานะครับบริเวณของแยกอสนะครับเป็นไฟสัญญาณกระพริบนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับรถก็จะไปไม่ได้นะครับก็คากันอยู่แบบนี้นะครับ